สวัสดีครับผมทอนจากทูรี่สตูดิโอคอร์สสอนทำกระเป๋าหนังแฮนด์เมดทางออนไลน์วันนี้นะครับถึงคิวงานชิ้นนี้นะครับสำหรับกระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ลูกค้าส่งมาให้ผมเนี่ยทำการรื้อนะครับแล้วก็สร้างเป็นกระเป๋าแบบใหม่ใบใหม่เลยนะครับเหตุผลก็คือว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยได้ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานพอสมควรนะครับปัจจุบันเนี่ยในส่วนของภายในเนี่ยก็เริ่มที่จะเสื่อมแล้วนะครับมีคราบมีความสกปรกอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะในส่วนของภายนอกตรงจุดที่ยึดสายสะพายนะครับก็เปื่อยแล้วก็เริ่มขาดแล้วนะครับข้อสำคัญก็คือว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยได้เคยผ่านการซ่อมมาแล้ว1ครั้งจากที่อื่นนะครับพอมาในครั้งนี้เนี่ยลูกค้าก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ซ่อมแล้วนะครับแต่อยากจะให้ผมเนี่ยทำการรื้อแล้วก็สร้างเป็นกระเป๋าใบใหม่เลยหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับลูกค้านะครับจนทราบความต้องการแล้วเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะต้องทำการประเมินดูว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยเมื่อเราเลาะออกมาเป็นชิ้นๆแล้วนะครับมันจะมีพื้นที่ให้เราทำงานสักขนาดไหนนะครับแบบที่ผมจะทำนะครับเพื่อนๆจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับไปชมกันครับ
ครับ